เมื่อเมื่อนั้นหนุมานหลังจากเปิดพระตำหนักวังไกลกังวลแป๊บหนึ่งเกิดการปฏิวัติ 2475 วงดนตรีไทยวงนั้นก็แตกกระสานซ่านเซนไม่เหลือเขาโครงไม่เหลือแม้แต่เครื่องดนตรีโชคดีที่ก็มีรูปภาพนั่นแหละฮะรูปเดียวที่ปรากฏว่าเคยเล่นอยู่ในวันที่เปิดพระตำหนักครับแต่ตอนที่ฟื้นฟูมาเสร็จสิ้นแล้วก็บรรเลงครบวงครั้งแรกเมื่อต้นปีนี้นะฮะวันที่10 มกราเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาวงมโหรีหลวงให้ฟื้นกลับคืนมาในเกือบ100 ปี